Hello family and friends welcome to my channel มิลันค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญ แขกรับเชิญมาเร็วกันนะ มาเร็วเกินสวัสดีค่ะมิลันนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษชื่อ สวัสดีครับกองทัพพีครับ มิลันค่ะ welcome back to my channel channel first of all First of all I wish you guys happy a very have a เอาใหม่3 2 1 First of all I wish you guys have a happy Sunday เข้าใจ จบ แล้ว แค่นี้ โอเค วันนี้นะคะก็มาทำตามสัญญา คือเราก็จะแปะคลิปให้ทุกคนดูก่อนนะนี่คือคลิปที่ทุกคนจะได้เห็นกันครับ และนี่คือคลิปของผู้แพ้ ครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาเขาดูมีความสุขเนาะ เดี๋ยวเราดูกันครับว่า นี่จะเป็นลุคอะไรดีคะ บอกอะไรไว้คร่าวๆกับมันเดี๋ยวปิดหัวให้ Welcome back มันจะได้บลาบลาวิวิ เรียบร้อยละ เสร็จยังเอาเสร็จแล้วยัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วยัง ไม่นานโอเคค่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าระหว่างที่แต่งหน้าเรามาถามคำถามให้กันดีกว่าไหม ได้ ใครที่ย้อนกลับมาดูทุกคนก็จะสามารถรู้ว่าอันนี้คือเรียลไทม์จริง ใช่ค่ะ เรียลไทม์มากคำถามแรก first impression ของกันและกัน จริงๆเคยพูดไปแล้วนะ นั่นสิ first impression ของมิ้นท์ตอนแรกที่เจอรู้สึกว่าโอ้คนนี้สูงจังแล้วก็รู้ว่าคนเนี้ยรุ่นน้อง รู้ว่าเป็นน้องแต่พอเจอก็ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้ first impression ของพีคในการเจอเขาก็คือสูงจังเหมือนกัน แน่นอน จริงสูงแล้วก็แบบคือตอนนั้นใส่แมสเนาะแล้วเห็นตาแต่ว่าเป็นตายิ้มอะ เราค่ะ อย่างเงี้ยใช่ ยิ้มเสื้อ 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 ยิ้มเสื้อสูงเอ้ยไม่ใช่ ยิ้มอะไรนะครับแม่ยิ้มเสื้อสูงเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยอย่าเพิ่งปั่นอะไรนะ ก็ไม่ได้ปั่นยิ้มสู้เสือ อ๋อก็เมื่อกี้ยิ้มเสื้อสูงอยู่เลย ตีกัน ยิ้มเสื้อสูง ยิ้มสู้เสือ ยิ้มสู้เสือโอ้ย อะไรนะโอ้ย โอ้ย ยิ้มเสื้อเฮ้ย ยิ้มสู้เสือเป็นไงไม่พูดเลยเนาะไม่ต้องพูดแต่ impression แรกของเขาก็คือเป็นคนเรียบร้อยครับ อ้าวแล้วยังไงอะ นั่นแหละเป็นคนเรียบร้อย แล้วตอนนี้อะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเรียบร้อยเหมือนเดิม โอเคขอบคุณค่ะ ใช่ เพิ่มเติมมาคือความกวนแบบพี่จ๋าพูดครับ มีชาโดว์สีเขียวไหมคะมา ใจเย็น ขอเขียวฟ้าเหลืองค่ะ ไม่ได้พก โชคดีไปนะวันนี้คุณแม่ไม่ได้พกอะ ไม่งั้นนะ มาเขียวเลยนะ แบตจะหมด คำถามต่อไปนะฮะนี่ไงพี่มิ้นกับพี่พีเคยเจอกันมาก่อนแสดงละครเรื่องดวงใจเทียบผมไหมคะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยครับผมไม่เคยเลย ครั้งแรกที่เจอคือตอนนั้นเลยเราจะบอกว่าถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูตอนที่เราเคยพูดว่าแบบงานบอลอะ ใช่งาน คือเราเคยเจอคือเราเคยอยู่ในที่เดียวกันอยู่ในเวทีเดียวกันอยู่ข้างๆกันแต่เราไม่รู้จักกัน นั่นถือว่าไม่เคยรู้จักเพราะไม่เคยคุยด้วย แต่ว่าอยู่ข้างๆกันเลยนะ อะไรจริงๆเคยเห็นแต่ไม่ได้รู้จักคือแบบเคยเห็นแบบผ่านๆตามงานช่องอะแล้วเขาเป็นคนที่แบบตอนเข้าช่องอะคนนี้เขาจะโดนลุมตลอด โดนลุมต่อย ใช่ก็หมายถึงแบบมีแบบคนรุมอะไรอย่างเงี้ยตอนอยู่ข้างล่างตอนแต่ก่อนจะมีร้านกาแฟไอ้ตรงร้านกาแฟที่ใต้ตึกเนาะใช่หันตรงนี้เลยใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบใครตัวสูงเหมือนคนแบบไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนพูดไทยได้นิดหน่อย ก็นั่นแหละค่ะอันนี้ ไม่ใช่เมื่อกี้แบบต่อพอหันไป โอเค
เคหัน จะเสร็จไหมวันเนี้ย ไม่แต่บิ๊กเคยเจอเขาที่ได้ายแดงครับผมตอนในละครได้ายแดง ตอนนั้นดูสาธุดึงวันนั้นน่ะคือไปทำงานมา แล้วแบบกลับมาแล้วแบบเปิดนั่งดูเลย นั่งดูเรื่องนี้พอดี เค เลย ย เจอคือแบบเจอผ่านๆอย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่คือแบบคือที่บ้านอะดูใช่ไหมครับ จริงเหรอ ที่บ้านดูแล้วเหมือนตอนนั้นเหมือนคุณป้าดู ค่ะ แล้วก็เลยแบบมานั่งดูกับคุณป้าด้วยแล้วก็เราเห็นใส่ชุดสีแดงกี่เผาสีแดงพอดีเลย อันไหนอ่ะ ตอนร้องไห้อะ ไม่ได้ใส่กี่อ๋ออันนั้นมันใกล้จบแล้วตอนที่ ใกล้จบใช่ดูตอนใกล้จบแล้วใช่ โอ้โห ไม่แล้วคือแบบ คือเอาจริงๆแบบแรกตอนนั้นคือผู้หญิงคนนี้ร้องไห้เก่งจัง สาธุขอบคุณค่ะ แต่แบบคือเล่นเรารู้สึกเรียลมากก็เลยนั่งดูต่ออะไรเงี้ย มอง แล้วก็มองไหนมองบนโอเค ไม่ต้องบนก็ได้ โอเคมองล่าง ไม่ต้องล่าง โอเคมอง มองเฉย กวนมันก็ได้เราเนี่ย ได้เขามาเยอะไงครับแม่ กวนทั้งคู่ คำถามต่อไป คนนี้เขาจะทาสีชมพูไม่ได้แต่เขาสวยเกินหนูค่ะ จริงๆทาได้นะฮะ ก็ต้องได้ ล้อเล่นไม่เอา อันนี้ไม่ใช่ชมพูแล้วอันนี้ไม่ใช่ชมพูธรรมดา ชมพู อันนี้ชมพูอะไรชมพู ลองดีกว่า น่ากลัวมากเอาคำถามที่3มาก่อนแล้วกัน เขาพูดเองเนาะหนูไม่เกี่ยวนะคะ โอเชียนทุกคน ขออนุญาตนะคะ คำถามอันนี้คือนี่นิสัยอะไรบ้างที่ เขาทำอะไรอ่ะทำอะไร แล้วไม่มีกระจกด้วยนะทำไมอ่ะแก้มแดงเหรอเล็บเป็นหมูเด้งเหรอเนี่ยไหน เฮ้ยทำไมแก้มมันแดงขนาดเนี้ย เขาบอกเองว่าแก้วชมพูหนูไม่ได้แบบตั้งดูดิหนูไม่ได้ โอ้ยตายแล้ว นี่ว่าจับแปะๆแล้วนะแบบเพลินเป็นนิดนึง แบบว่า 2 คนแม่ลูกนี่ขำค้างกันทั้งคู่เลยแหละ อะไรกันครับดิ มันแดงไปไหมทำไมไม่หยุดทันทีมันแดงขนาดไหนคือวันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคุณแม่ถามว่าไปทำอะไร แบบไปทำคอนเทนต์อะไรบอกคุณแม่จะไปทำคอนเทนต์คุณแม่บอกแต่งหน้าเหรอ แล้วก็บอกว่าใช่คุณแม่บอกดี แม่บอกว่าเอาเลย ดี แม่บอกว่าเอาเลยตอนนี้เลยเครื่องสำอางแม่มีนะ คุณแม่มีสีเขียวด้วยสิ อุ้ยขอยืมได้ไหมคะ อย่าเลยคำถามต่อไปนะคำถามต่อไปได้ค่ะคำถามที่ 3ไหนมันเป็นยังไงโอ้โห เดี๋ยวนะ ปัดไปก่อนเดี๋ยวก็เบาเอง โอเคก็ได้ครับ เอาที่เขาสบายใจเลยวันนี้เราเป็นผู้แพ้ ขนาดนั้นเลยอ่ะ ตัดลืมเก็บตัว ต้องอ่านคำถาม นะครับ ไม่ใช่คำถามหรอก อันนี้คือ คำสั่ง สั่ง อยากให้พีคเรียกมิ้นว่าพี่มิ้นสักวันฮะ ส่วนพี่มิ้นก็เรียกพีคว่าน้องพีคด้วย เคยเรียกตอนนั้น เคยเรียกตอนงานไอคอน ไอ ค่ะ คอนใช่ไหม ใช่แต่ว่าไม่ได้เรียกกับเขาเรียกตอนที่สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ แล้วก็แบบน้องเขาอย่างนี้ คือตอนเนี้ย เหมือนเขาไม่ใช่น้องหนูแล้วอะ คือแบบ รุ่นราวคราวเดียวกันมากตอนนี้ ใช่ครับ ครับพี่มิ้น ครับพี่มิ้น ยังไม่ได้พูดเลยเราว่า โอ้กำไมจะเนาะ welcome บัก
1 2 3คันหัวคันหัวถือว่าทำให้แล้วนะทุกคนตามนั้น ทุกคนค ได้ รับ ไหมคะน้องพี โอ้เจ็บเฮ้ยดื่มน้ำก่อนนึงนะอาจจะไม่ออกหันหน้าเข้าแสงเหรอ ใช่ ครับพี่มิ้น โอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเรียกพี่มินน้องพีกัน ไม่เอา ทุกวัน ไม่เอา นะคะโอเค อยากให้น้องพีคเล่าความพยายามของน้องมิ้นในการร้องเพลงซ่อนไม่หาหน่อยค่ะซับหัวตาซับทำไมอะ อะไร ซับ นะ หัวตาคืออะไร subscribe เหรออ๋อลองฮะอ๋อ ใช่เป็นไงเป็นไง นี่จุดยอดเลย ให้เริ่มยังไงนะคะ เป็นไงบ้างความพยายามก็คือให้เราถึงความพยายามเอาความรู้สึกก่อนว่าสำหรับเพลงซ่อนไม่หายากไหม ยากมากยากมากๆยากจะตาย อยู่แล้วเว้ย เป็นเพลงที่ยากครับเป็นเพลงที่ยากแล้วก็ ยากมากแล้วก็ ทุกคนลองคิดภาพคนที่แบบไม่มีสกิลในการร้องเพลงเลยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะคีย์โน้ตอะไม่รู้จักเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วก็มันเหมือนแบบมันมีช่วงหนึ่งที่พี่เขาแบบเขาเรียก เปียโน อะไร ใช่ไหม จิ้มเป็น จิ้ โน้ ม ตแบบ โน้ตไว้ คีย์นี้แล้วก็แบบคือคีย์อะไร คือ เข้าใจ ไม่เข้าใจ เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นพี่คนที่เขามาคุมเขาก็บอกว่าแบบ ใครเป็นคนเลือกเพลงเนี่ยเพลงนี้ยากมาก รู้เอง หนูก็หนูเองค่ะ หนูคิดว่าเป็นเพลงกลุ่มไม่คิดว่าจะต้องร้องแบบรวม รวมกันใช่ไหมอืม ไม่คิดว่าต้องร้องเดี่ยวอะไรเงี้ย แต่เพลงซ่อนไม่หายเป็นเพลงที่ร้องยากครับ แล้วก็ด้วยคีย์เลนส์ด้วยแหละ เราต้องแบบต้องเลือก คือมันไดนามิกของเพลงถ้าสับทางเพลงเนาะไดนามิกคือมันเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามันจะมีความไดนามิกคือมันมีขึ้นลง มันจะไม่ใช่เพลงที่มันเป็นอย่างนี้ แต่มันคือแบบต่ำก็ต่ำเห็นปะ จำได้ว่าวันนั้นคือหลับตานิดนึงค่ะ วันนั้นคือแบบ ร้องไห้อยากกลับบ้าน ทุกคนเราร้องไห้ในห้องอัดเพราะมันแบบมันกดดันจริงๆค่ะแล้ววันนั้นคือคนหลายพันคนเนาะที่เขาแบบไปดูเราอะแล้วเราแค่คิดในใจว่าแบบ คือถ้าเราทำออกมาได้ไม่ดีแล้วคน 5,000 คนเขาต้องมาฟังแบบ อะไรก็ไม่รู้ในโชว์ของเราอะไรเงี้ยมันแบบ มันรับไม่ได้อะ เข้าใจ แต่ว่าพี่บอกเขาเสมอว่าจริงๆอ่ะเสียงมันควรเสียงใสอยู่แล้วออกมาดี ให้เชื่อได้เลยว่ามันออกมาดี ต้องยกความดีความชอบให้อาจารย์คนนี้ ตอนที่ไปอัดเสียงคือ คนเนี้ยเขาอะ คอยบอกแต่ละคำว่าแบบ อันนี้ขึ้นอีกนิดนึงไอคำเนี้ยลงอีกนิดนึง เขาบอกอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นเพลงจนแบบจบเพลง อืมไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนนี่อยู่แล้ว เป็นคนรู้อยู่แล้วว่าแบบโน้ตคืออะไรคีย์คืออะไร แต่แค่ไม่รู้คำศัพท์ว่ามันคืออะไร คือถ้าบอกไปอ่ะถ้าบอกว่าคีย์นี้ไม่รู้หรอก แต่ลองให้ฟังแล้วก็แบบคือไกด์ไปแต่ละโน้ตอ่ะอย่างเงี้ยรู้หมดเลย แล้วก็ แต่ไม่เข้าใจคำว่าโน้ตบอกว่าแบบโอเคสูงขึ้นโอเคต่ำลงอันเนี้ยเข้าใจ อันนี้คือแล้วแต่วิธี เพราะว่าเราไม่ได้เรียนแบบ ใช่ คือไม่ได้เรียนมาทางดนตรีตั้งแต่ต้นอ่ะ ใช่ ก็คือจะไม่รู้แต่ว่า คือถามว่าเป็นคนที่มี musicality ไหมอยู่ในแบบเขาอยู่แล้วมีครับมี มันก็จริงๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่พีคหรอกแต่ก็เราก็ช่วยๆกันแหละเนาะก็อยากจะบอกว่าภูมิใจมาก อ๋อขอบคุณค่ะ ๆแล้วก็แบบนับถือในความพยายามแบบรู้อยู่แล้วว่าตอนแรกแบบไม่ไหวแล้ว แต่ก็ยังเห็นว่าถึงเขาจะไม่ไหว แต่เขาก็ยังไม่ออกจากห้อง ก็ยังทำต่อจนเสร็จ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ประตูล็อกอะล็อกประตู ไม่ใช่ ไม่ให้ออก ไม่แต่เขาพยายามครับพยายามก็ขอบคุณด้วยในความพยายามเนาะ เฮ้ยคำถามต่อไป นิสัยอะไรบ้างที่เหมือนกันลิสต์มาให้หมดเลย โอ้โห เนี่ยอันเนี้ยเหมือนเราเมื่อกี้ โลกส่วนตัวสูง แล้วส่วนตัวสูง introvert ไหม introvert คือถ้าแบบเจอคนที่แบบสนิทสบายใจด้วย extrovert ใช่ ถ้าอยู่ในมุมที่มันในโซนที่มันปลอดภัยเนาะ ค่ะ โซนที่เราแบบสบายใจมันก็จะเป็น extrovert นั่นแหละเหมือนกัน ก็จะพูดมากจนทุกคนบอกเงียบเถอะ
แต่ถ้าไม่พูดคือไม่พูดเลย ยังไม่มีใครพูดเงี้ยเปิดเลย ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ สวดมนต์ทำบุญ ชอบน้องหมาน้องแมวเหมือนกัน เขาถามว่าใครเป็นคนตั้งชื่อแก๊ง 3V คะแล้วรวมตัวกันได้ไงฮ่าฮ่าฮ่ามีแต่ความน่ารัก แก๊ง3V คุณเซน เซนสุ สุเป็นคนตั้งค่ะ ใช่ เพราะว่าเราไปที่ไหนแล้วก็เขาเป็นคนพูดขึ้นมาว่ามันดูวุ่นวายจังเลยเนาะ แล้วก็กลายเป็นแบบชื่อแก๊งของเราคือแก๊ง วุ่นวายอ่า แต่ว่าV1 V2 V3อ่ะมินเป็นคนตั้งเอง ใช่ อยากรู้ว่าสกิลคำต้องเชื่อมของคุณกองทัพพัฒนาขึ้นหรือยังครับ แน่นอน ยังครับ ครับ เล่นให้ดูกับมิลานสัก1 แมตช์ คำต้อง โอ้ เชื่อม คำต้องเชื่อม เริ่มเลยไหม ได้ บะหมี่ เกี๊ยว เกี๊ยบ กุ้ง น้ เปล่า ำเฮ้ย มันใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถูกแล้วนี่ ตอนนั้นแหละเปล่าคืออะไร น้ำเปล่าไหม น้ำเปล่า นี่น้ำนี่ อ่ะ เปล่าไม่ได้ ทำไมไม่ได้อ่ะ มันต้องเป็นคำเป็นเวิร์บเป็นอะไรอย่างเงี้ย เปล่าว่างเปล่าว่าอ๋อมันก็ต้องเป็นความว่างเปล่า ปูปลาร้า ตำป่า ตำไทยตำไปแล้วนี่ เย้ เอ้แปด อยากดูเรื่องแพชชั่นครับทั้งคู่ทำยังไง แพชชั่น ไม่ ฟ ให้ รุต หมดแพชชั่นในการทำงานหรือมีวิธีเติมพลัง จริงๆ อ่านหนังสือช่วยนะ อ่านหนังสืออ่าน อ่านหนังสือช่วย อ่านหนั มาก ดูหนัง ส่วนนี้ฟังท ฟังท ำใช่ฟังทำเนาะฟังทำก็ช่วยเหมือนกัน ำใช่ อ่านต่อนะ ครับผม สำหรับน้องพีคน้องมีนชอบซีนไหนที่สุดในดูดอักษรคะ และคิดว่าซีนไหนที่ยากที่สุดในการถ่ายทำคะ ชอบทุกซีนเลยในดูดอักษรจริงๆค่ะ เพราะว่าแบบทุกซีนที่เข้าอ่ะมันจะมีอะไรที่มันท้าทายตลอดทุกครั้งที่มันไม่ใช่แค่แบบเข้าซีนอ่านบทต่อบทแล้วก็แบบเล่นจบคัดเปลี่ยนฉากไม่มี ทุกคนในแก๊งออฟฟิศทุกคนที่บ้านทุกคนที่แบบเนาะ อืม อยู่รอบตัวนักแสดงทุกคนเป็นโปรเฟชชั่นอลด้วยแหละ อ่ะจิ๊บ อ่ะ นักแสดงทุกคนเป็นโปรเฟชชั่นอลด้วยแหละเมื่อกี้รีบพูดหน่อย มีคำถามเนาะ อันนี้คนน่าจะเป็นกันเยอะ โอเค ทั้งคู่มีวิธีจัดการกับความเครียดยังไงบ้าง โอ้ อยู่กับตัวเองค่ะ อ่า นี่เป็นคนที่บำบัดความเครียดหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่ ด้วยการอยู่กับตัวเอง ด้วยการอยู่กับตัวเอง แล้วมันก็จะดีขึ้น อืม ส่วนของพี่ก็ส่วนมากจะบำบัดความเครียดด้วยการออกไปเดินข้างนอก เดินแบบในหมู่บ้านรอบหมู่บ้านได้อยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ เวลาถ้าเครียดออกกำลังกายก็ช่วยนะ แป๊บนึงนะคะ ไปคำถามต่อไปเลย มีโอกาสจะได้เห็นคุณมิ้นท์รามร้องเพลงที่พีคแต่งให้บ้างไหม โอ้ ก็อยากจะบอกว่า ไม่บอก นี่เขาบอกเราแล้วนะคะ ทุกคนเขาบอกเราแล้วนะว่าเขาไม่บอก ไม่บอก อันนี้มีคำถามนะ ครับ ถ้าเจอคนที่ตรงสเปคทั้งคู่จะจุด question mark จะยิ้มกุ้มกิ่มแล้วก็ ค่ะ ยังไงนะขอรับปิ๊บปิ๊บตาปิ๊บ พอ ปิ๊บ เขาหันมองกับ ของพี่ก็จะตัวเขาแบบ ไป พอเขาขอเข้าไป มาไปมาไปมาไปใช่เหรอ ไปมาอะไร ตัวแสบ เสร็จแล้วค่ะ ตาดา เอาจริงๆแทบไม่ต้องแต่งเลยไม่กล้าแต่งเยอะเพราะว่าครบอยู่แล้ว โอ้ ก็ได้ ขอบณ แค่ รับ รองพื้น แล้วก็เขียนตานิดนึงลายจมูกก็ไม่ต้อง แจ้มนิดหน่อย ไอ้แจ้มที่ชมพูก็กบเข้าฝั่งดินละเดี๋ยวเราลืมอย่างหนึ่ง คือ แป้ง ครับ เมคอัพโนเมคอัพแบบเมคอัพที่โนเมคอัพแต่ก็เมคอัพอยู่ คำพูดพี่จ๋าลอยมาเลย ถ้าเลือกเผากันได้1 เรื่อง จะเผากันเรื่องอะไร เขาเป็นคนซุ่มซ่ามมากค่ะ เนี่ยดูไม่ดีเลย ขอ
อมีโอกาสเผาเผาใหญ่เลยนะ ไม่ แต่ก็เป็นคนซุ่มซ่ามเกินแบบมนุษย์ปกติอะ เอ้า คือทุกคนค่ะตอนที่ถ่ายดูดอักษรอยู่อะทุกครั้งที่หันไปเจอเขาอะเตะโต๊ะ หัวโขกโคมไฟ อะไรอะ ที่นี่ไงที่เกาะทรายใช่ไหม เตะประตู ลื่นล้ม อะไรอะกินน้ำกับสำลัก อันนี้ไม่ต้องย้อนที่คนนี้แกล้งนะคะ อันนี้คนละเคส นี่ทำท่าตอนนั้นสิกำลังดื่มน้ำอยู่ เดินเข้ามา นั่นคือครั้งแรกที่เราแบบคุยกันจริงจังครั้งแรก ใช่แล้วก็ แล้วในใจคิดแบบไอ้คนนี้คำพี่จ๋าปี๊ด ขึ้นมา กวนปี๊ด ไม่ตอนแรกคิดว่าเขาเป็นคนเงียบๆไงแบบไม่ นี่ ค่ ก็ อย เงียบค่ะนี่ก็เงียบอยู่นะ เขาเป็นคนเงียบตอนแรกอ่ะแล้วพอเสร็จแล้วคำพี่จ๋าที่พี่จ๋าเคยพูดนะว่า นี่อันไม่เกินจริงเลยไปคำถามต่อไปเลยครับแม่ ไม่เห็นไอ้นี่เลยแค่มันเป็นคำแบบไก่ผ่าอย่างเงี้ย มีมากกว่านั้นอีก โอเคไม่พูดละ เมื่อกี้มีคำถามหนึ่งว่าการ์ตูน เห็นกันและกันเป็นการ์ตูนอะไร ใช่ แน่นอนอยู่แล้วครับการ์ตุยอันนี้คือที่เขาชอบทำบ่อยๆเลยคือนี่ อุ้ย โหยังมือ แล้วก็อันนี้เวลาที่ถึงเวลาวาร์ปนี่ เหมือนไอ้นั้นน่ะในคิวน่ะใช่ใช่ไหม ใช่เหรอ ใช่เหรอ ยัง แล้วก็อันนี้เวลางงเฮ้อ เหมือนไหม ชุดดำด้วยเหมือนมาก คำถามต่อไปเนาะ ครับผม ถ้าให้ชวนกันและกันไปสถานที่ที่หนึ่งจะไปที่ไหนกัน วัด วัดครับ วงเล็บยกเว้นวัด เอ้า โดนดักทาง เขาดังใคร รู้ได้ไง เจ้ารู้ได้ยังไง ท่านรู้ได้ยังไง Oh my god ผู้เล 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 โอ้พีคเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้มินฟังหน่อยเพลงอะไรก็ได้ ไม่มีกีตาร์ แนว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 แน แน ว วแนวแนวเดี๋ยวเป็นกีตาร์ให้ค่ะ โอเค ฮัสมาเรเว ขอต่อ ซิมเบเรเวฮัสเรเวเรวีตบีอาดาบาดาบุย ไม่ห้ามเลยเหรอ ก็สำหรับถ้าก็ขออนุญาตแบบคุยกันเรื่องผลงานของพวกเราในอนาคตด้วยเนาะก็ของพี่ก็จะมีเรื่องแม่เลี้ยงครับแสนรักแล้วก็รักมันปักใจ แม่เลี้ยงก็จะเป็นฟีลแบบเป็นละครเรื่องสืบสวนสอบสวน ซึ่งอาจจะฟังดูอาจจะเป็นแบบดราม่าใช่ไหมแต่ละครเรื่องนี้สืบสวนสอบสวนเยอะมากคอนเซปต์ของเรื่องคือความรักที่แม่เลี้ยงมีให้อ่ะมันก็ไม่ได้น้อยไปกว่าแม่จริงๆเลยลูกอ่ะเข้าใจผิดว่าแบบแบบแม่ไม่รักอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบแม่เลี้ยงก็เป็นแค่แม่เลี้ยงคงไม่ได้รักเหมือนแม่จริงๆหรอกแต่จำได้ว่าตอนอ่านบทเรื่องเนี้ยคือหัวจะระเบิด เครียดเหรอ เครียดเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นการสืบสวนอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมติว่าแบบถามว่าอยากเล่นแนวไหนอ่ะก็คือเนี่ยแหละบู๊แล้วก็สืบสวนอยากเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรชิงเชิงกันอ่ะ อันเนี้ยชิงเชิงมาก ชอบมาก คืออยากจะบอกว่า ยกเล่นจัง สำหรับคนดูอ่ะจะดูแล้วสนุกแต่สำหรับนักแสดงอ่ะไม่หนุกเลยหัวจะระเบิด เพราะว่ามันต้องทำกันบ้านดับเบิลก็จำได้ว่าบรรยากาศเบื้องหลังคือทำงานกับ TVC เป็นครั้งแรกทำงานกับอาปิ่นเป็นครั้งแรก ก็อาปิ่นเป็นคนที่น่ารักมากครับตอนแรกอาปิ่นดูเป็นคนดุเนาะดูเป็นคนดุมากแต่จริงๆแล้วอาปิ่นคือแบบว่า nice มากใช่ต่อไปเรื่อง
เรื่องแสนรัก สันนักเป็นละครครอบครัวละครครอบครัว The Gang ที่เดอะแก๊งมีพี่มีนมีพีรวิทย์แล้วก็มีพี่ตีทัชพลนะครับผมเป็นสามตีตีสามตีซึ่ง นี่ไม่ตีเลย ไม่ตีเลย ไม่แต่ว่าคือเหมือนแบบเป็นลูกคนจีน3 คนเนาะแล้วตัวละครนี้จะเป็นตัวละครชื่อระวีเป็นตัวละครที่เป็นลูกคนกลางมีความคิดว่าแบบแม่ไม่รักอะไรเงี้ยมาไม่รักแบบเตี่ยก็ไม่ได้ให้ความสนใจเพราะว่าเตี่ยก็จะรักลูกคนเล็กม้าก็จะรักลูกคนโตส่วนเราก็จะเป็นแบบลูกคนกลางที่แบบไม่ได้มีใครให้ความรักอะไรอย่างเงี้ย เป็นละครครอบครัว เป็นละครครอบครัว ครอบครัวคนจีน คนจีนดราม่าเลย เรื่องนี้เล่นกับมินครั้งแรกใช่ไหม เจอพี่มีนครั้งแรกแน่ เป็นไงบ้างคะเพื่อนสนิทนี่เอ เพื่อน ง ซี เพราะว่าเคยเล่นกับมินตอนนี้ ฮะ ซุปตา2550 อืม ไม่เคยรู้จักกับมีนมาก่อนเลยค่ะแล้วมีนเป็นคนที่เจอครั้งแรกปุ๊บสนิทเลย ปั่นมากพออยู่ผู้ชาย แสบ แก๊ง เนอะ ผู้ชายอ่ะ แสบ เขาแสบบางทีเขาชอบเล่นแล้วแบบชอบแกล้งกันในเองในฉากอย่างเงี้ย อืม แล้วบางทีก็จะโดนดุเพราะว่าพี่มีนเป็นคนแกล้ง แต่เขาเป็นคนเก่งมากนะ เป็นคนเก่งเป็นคนเล่นแล้วแบบแบบคาแรคเตอ ธรรมชาติ ธรรมชาติใช่แล้วก็พี่ตีอีกคนหนึ่งพี่ตีเป็นคนละมุนมาก เป็นแบบไอ้เต้าพี่ตีอ่ะ แบบเป็นเต้าก้อนของพวกเราทั้งแก๊งอะไรเงี้ย อ่า พี่ตีก็จะเป็นคนที่กินเก่งครับทุกอย่างที่เป็นโซเดียมพี่ตีบอกว่าพี่ชอบอะไรที่เป็นโซเดียมอ่ะจัดมาเลย อือหือ พี่ดูเป็นผู้กำกับที่ปั่นมาก คือเป็นผู้กำกับที่แบบขำทั้งวัน แล้วก็คือมีภาพชัดเจนแหละว่าพอเขาได้แล้วเขาโอเคพอหยุด อืม อีกเรื่องหนึงก็รักมันปักใจเป็นอีกตัวละครที่ยากครับยากมากๆเพราะว่ามันไม่ได้มีความเป็นตัวพีคอยู่เลยในหนังคือพ่อให้ไปทางไหน มีมุมแบบอย่างนั้นดื้อเป็นคนดื้อมาก หัวรั้นมาก แล้วก็มันโชว์ให้เห็นถึงความต่างครอบครัวที่แบบเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยแต่กลับบ้านทุกครั้งไม่เคยมีความสุขเลย อืม ตัดภาพใหม่ทีคือไปชุมชนของนางเอกนั่นแหละ แล้วก็มีคนรอบตัวที่เป็นสังคมของเขาที่แบบไม่ได้หาเช้ากินค่ำไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวย แต่ว่าเขากลับมีความสุขกับหมูกระทะแม่เลี้ยงก็จะมีพี่อุ้มครับผมลีน่า อืม ซึ่งจะเล่นเป็นแม่เลี้ยงไม่ใช่ ซึ่งจะเล่นเป็น พี่อุ้มลีน่าเล่นเป็นแม่เลี้ยง ไม่ใช่เล่นเป็นลูกเลี้ยง อ่าฮะ ก็คือเป็นลูกที่ทั้งสองคนอ่ะคือ ส เขา ปอยหรือเปล่า น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ โอเค เขารู้อยู่แล้ว คือทั้งสองคนอ่ะเขามาฟาดฟันกันเพราะด้วยความที่แบบว่าคนหนึงเป็นลูกเลี้ยง ส่วนอีกคนหนึงเหมือนฟีลแบบแย่งกัน2 คน แย่งความรัก แย่งความรักกัน2 คน มีอยู่ช่วงหนึ่งเจอพี่แอน7 วัน แล้วพี่แอนกับนี่ค่ะเขาเดินมาที่กองดูดับสอนเขามองหน้ากันเขาแบบเจอกันอีกแล้วเหรอ จะมีคนดูแลของพี่แอนคนหนึงใช่ไหมแล้วตอนนั้นเดินมาแล้วเจอกันแล้วจะขำพอเจอกันแล้วบอกว่า เจอกันอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยก็คือสมมติว่าเนี่ยกำลังนั่งคุยกันอยู่ใช่ไหมครับวันรุ่งขึ้นไปเจอกันอีกกองหนึ่งแล้วสักพักพอจบวันอาทิตย์ไปเจอกันวันจันทร์อีกกองหนึ่งอย่างเงี้ย แต่พี่แอนเป็นคนที่สวิตช์อารมณ์เร็วมาก เร็วมาก หรือว่า ใช่ คือเขาสามารถตัดได้เลยแต่มาคือมาเต็ม แต่อยากให้ดูการแสดงของพี่แอนเรื่องนี้เหมือนกัน อืม เพราะว่าจากที่ทุกคนเห็นวิไลลำพาแล้วคุณอาวิไลลำพามาดูเรื่องแม่เลี้ยงอ่ะจะแบบโหคนละคนเลยอ่ะแล้วก็ส่วนมากเขาจะอยู่กัน3 คนคือพี่แอนลีน่าแล้วก็พี่อุ้มซึ่ง3 คนนี้เวลาอยู่ด้วยกันก็แกล้งทั้งกองหัวโจกก็คือพี่แอนซีเรียมของเรานี่เองบางทีแบบตากล้องกำลังเซตๆอยู่พี่แอนก็จะบอกว่าทำอะไรอะถ่ายอะไรอ่ะถ่ายยังไงอ่ะถ่ายอะไรบ้างอะซึ่งแบบพี่ตากล้องเขาก็แบบทำไปเรื่อยเขาต้องอ๋อครับพี่แอนอะไรนะครับอ๋อครับครับแล้วพี่แอนก็จะบอกว่าทำไมอ่ะทำไมฉันถามไม่ได้หรอ เหมือนมากอะจะบอกให้ แล้วถ้าพี่แอนเป็นหัวหน้าเอานู้นพี่แอนก็เป็นหัวหน้าดูดเหมือนกัน ใช่พี่แอนเป็นหัวหน้าทุกที น่ารักมาก แล้วบางทีแบบผู้กำกับจะชื่อพี่จงใช่ไหมแล้วก็เขาจะชอบเรียกพี่จงแบบผ่านไวเลสว่าพี่จงอันนี้หนูว่านะอย่างนี้แบบแอนขอไปอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ พี่จงเนี่ยแอนว่านะแม่ขอโทษด้วยนะครับ พี่จงเนี่ยวันไหนแล้วแบบบางทีเรียกพี่จงมาแล้วก็พี่จง เดี๋ยวเราชวนทีมไปตีแบดกันไหมซึ่งแบบพี่จงมาแล้วก็ครับพี่แอนครับแล้วแบบตอนแรกซีเรียสเลยไปตีแบดกันไหมฮะอ๋อครับได้ครับ
แล้วพี่โตก็จะเดินไปแบบงง ไม่ชอบแกล้ง ๆพี่แต่พี่แอนชอบแกล้งครับ แต่ว่าแสนรักคือครอบครัวคนจีน ครอบครัวคนจีน ก็ต้องพูด หัวหรือ ใช่ นี่มันนี่ คือจะบอกว่าตอนที่ถ่ายเชนเนอร์ทาวน์ อ้วน หัวหรือ ตอนที่จริงๆ หรือว่าใช่ไหม ลายเทคมาก จำได้ แล้ว จำได้ ทุก จำ ค ได้ นขอแทรก เอาเลยเต็มที่เลย คือมันมีซีนไอ้นั่นอะจริงจู่อะมาปะทะกันอะแล้วก็จะอ้วนลืออะไรแย่งที่อะไรเนอะ จำได้ที่ใส่ที่เป็นชุดจีนใช่ไหม ฝั่งพี่อเล็กอะประมาณ20 คนฝั่งมินประมาณ20 กว่าคน อ่า แล้วคนในกองอีกไม่รู้กี่คนอะ อืม แล้วก็เดินเข้ามารั่วนะ จบคัด คัดไหมคัด ครับสิเหลือเหรอแล้วก็เดินกลับไปใหม่แล้วก็แบบสมาธิอ้วนลือรัวรัวเดินเข้าไปรั่วมาตอนแรกอ่ะคือแบบจำได้ว่าซีนแรกๆที่เราเข้ากันก็คือซีนนี่โดนดุแล้วก็ต้องไปบอกมาว่าอ้วไม่ได้ผิดแล้วคำแรกที่พูดเลยลือไม่ได้ผิดลือผิดตรงไหน แล้วจะพักพี่ต่ายเงี้ยพี่ต่ายก็บอกว่าเอาใหม่เถอะลูก เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็บอกว่า เอาใหม่ครับ แล้วมันคือซีนแบบรู้เลยว่าซีนนั้นเป็นซีนที่แบบ ซีนใช่ซีนอารมณ์แล้วแบบซีนแบบโดนดุอ่ะแล้วก็คือเราเป็นเด็กที่แบบเราไปช่วย คิดว่ามีคนหนึงกำลังดุเราอยู่แล้วเราก็บอกว่า ลือผิดตรงไหน คุณผิดตรงไหนอะ ใช่ที่วันนั้นเลยนี่เล่นกับพี่พีแล้วก็มีจริงๆมีพี่มีพี่น้ำหนึ่งมีพี่ฟอร์จูนแล้วก็มีพี่เอนจอย ก็เห็นชุดแต่งงานที่พีลงใน TikTok โอ้ใช่ที่เป็นชุดสีแดงใช่ไหมแล้วอันนี้เพิ่งรู้คือ แล้วมันมีดอกไม้ด้วย จะมีดอกไม้ใช่แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือทุกคนน่าจะได้เห็นแหละมีซีนขี่ม้าถ้าใครอยากดูดราม่าดูเรื่องนี้ได้เลยพี่ก้าวจำพี่ก้าวได้ว่าพี่ก้าวเคยพูดว่าพี่พีชอบแย่งอาหารพี่ก้าวแล้วพี่พีชอบแย่งอาหารพี่มีนแล้วพี่มีนบางทีเขาเป็นคนที่แบบว่ารักษาหุ่นเนาะเขาแบบว่ากล้ามเขาบึกมากเลยก็แบบมาทีมาแล้วก็เอาไปเลย เห็นกินได้สบายใจอ่ะ ต้องมีนเป็นอย่างเงี้ย พี่มีนเป็นคนน่ารักมาก มีนเป็นอย่างเงี้ย แล้วตอนแรกแล้วพออยู่ด้วยกันเขาจะมีความแมนขึ้นมาหน่อยใช่ไหมแต่ว่าตัดผ้าใหม่ทีคือแบบนั่งกินเค้กแล้วก็จะแบบพีคแล้วพี่ก็ครับว่าคิดแชร์ไหมพี่แบบอยากหาคนแชร์แบบแคลอรี่หน่อยกินคนเดียวแล้วมันแบบ เอ็นดู แล้วนี่คิดในใจคือแบบเอ็นดูพี่โอ้โหมาพี่กินด้วยอะไรเงี้ยสรุปก็คือกิน วินัยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าพีต่อบทเยอะมาก อ๋อครับก็ในฐานะนักแสดงเนาะเขาทำกันบ้านมา ไม่ว่าเขาจะเข้ากับใครอ่ะเขาต่อบทหมดเลยซึ่ง ได้ฟังแล้วก็รู้สึกแบบดี ดี เพราะว่าเราอ่านบทมามันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่การ ใช่ ที่เราต้องเล่นจริงๆเราก็ต้องเล่นกับคู่ ใช่ แต่ได้ที่เขาแบบต่อบทตลอดอะไรเงี้ยก็ มันช่ คือ วย นักแสดงมันไม่ทุกคนที่เขาจะแบบมาต่อบทด้วย ใช่ ก็เลยแบบได้ฟังแล้วแบบแล้วพอ5 4 3 2 1ปุ๊บพอบทมันได้มันโฟล์แล้วพอพุ่มกับพี่ดุลเติมอะไรมาเนี่ยมันเร็ว การทำงานกองเรื่องแสนรักคือเร็วมากครับทุกคนคือถ่ายเสร็จแป๊บเดียวประมาณ6 เดือน5 เดือน6 เดือนเสร็จแล้ว เร็วมาก เร็วมากจริงๆก็คือแบบทุกคนมาที่บทพร้อมแล้วและการทำงานเรื่องนี้คือแบบทุกคนเป็นโปรเฟชชั่นอลมากๆก็รู้สึกแบบดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนเลยครับผมก็รักมันปักใจนะครับผมก็มีได้เจอพี่ๆนักแสดงแล้วก็ทุกหลายคนมาก ได้เจอพี่ซีนด้วยที่เล่นเป็นชาลิสาในละครเรื่องดูดอับสรแล้วก็พี่ซีนเจอในเรื่องแม่เลี้ยงด้วยเหมือนกันพี่ซีนเจอแม่เลี้ยงแล้วก็มาเจอก็รักมันปักใจพี่ซีนกับคนนี้น่าจะเป็นฟิลมินกับมีนใช่ที่มาเจอกันตลอดเลยอ่ะจริงแล้วก็แบบคือนางเอกเรื่องนี้ก็คือพี่เก๋ไก่สไลเดอร์นะครับผมก็เป็นละครเรื่องแรกของเขาด้วยแล้วก็สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นละครที่ยากสำหรับพีคมากเหมือนกันเพราะว่าพีคต้องเปลี่ยนคาแรคเตอร์แบบฉีกออกไปเลยทำงานกับพี่เก๋เป็นละครเรื่องแรกของเขาด้วยเขาก็เห็นแล้วแหละว่าเขาทำเต็มที่แล้วก็มีพี่เต๋าเป็น acting coach ด้วยเหมือนกันแล้วก็ทำงานเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่2ที่ทำงานกับแม่หนูอาหารเพียบเลยเท่าที่เราเจอกันทุกครั้งก็จะมีอาหารมาให้กินตลอดแม่หนูน่ารักมากทำงานเรื่องนี้ก็สนุกได้ลองอะไรใหม่ๆได้บู๊ทั้งเรื่องเลยโห
หัวกลางท้ายได้ทุกคนได้เห็นการบูหมดเลยครับ อาจจะไม่รู้ว่าบูสวยหรือเปล่านะ แต่ว่ายังไงก็พี่จะบอกว่าพี่ทำเต็มที่เหมือนกัน แน่นอน ครับผมทุกคนก็จะได้เห็นทั้งพี่แซมด้วยพี่แซมยุรนันท์พี่ป๊อปถากูลเนาะแล้วก็พี่ๆนักแสดงอีกหลายๆคนเลยพี่อุ๋มด้วยเหมือนกันนี่มีบอดี้การ์ดเป็นพี่ปาล์มจะชอบเรียกพี่ปาล์มนะจ๊ะเพราะว่าเขาเปลี่ยนชื่อจากพี่ปาล์มเป็นพี่ปาล์มแล้วก็ณธรรมดาใช่ไหมก็เลยแบบณมันสั้นไปอ่ะพี่ปาล์มก็เลยบอกเรียกพี่ว่านะจ๊ะก็เลยแบบพี่ปาล์มนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่เชนเคยเล่นเรื่องนี่พี่มากพระโขนง ครับก็สำหรับเรื่องก็รักมันปักใจแล้วก็เรื่องทุกเรื่องของพีคเป็นแบบนี้ถึงเวลาของคุณมิ้นท์ ลัลลวีนะครับผมตั้งแต่เรื่องไหนดี กลเกมรักอะจริงๆเคยร่วมงานกับพี่หนุ่ยมาก่อนพี่หนุ่ยพุ่มกับกลเกมรักอะเขาเคยกำกับ MV ดับฟ้าของนี่ซึ่งเป็นการเล่น MV แล้วก็เป็นหนังสั้นของ MV ครั้งแรกแล้วแบบชอบมากสนุกมากตอนนั้นไปถ่ายที่ภูเก็ตแล้วก็แบบฟีลเหมือนย้อนยุคอะค่ะสนุกเราก็ต้องเล่นเป็นคนที่แบบพูดไม่ได้แต่ต้องใช้ภาษามือเราไปเรียนหน้าเสร็จอะเราก็เจอพี่หนุ่ยครั้งแรกแล้วมีแต่คนบอกว่าพี่หนุ่ยคือแบบพี่ที่เป็นรุ่นท็อปของแบบในวงการ MV เพราะเขาเป็นคนที่ภาพสวยมากแล้วเขาเป็นคนที่ถ่ายแล้วเขาเล่าเรื่องด้วยภาพแล้วพอรู้ว่าแบบโอเคพี่หนุ่ยทำละครแล้วพี่หนุ่ยก็คือสนใจเราอะไรเงี้ยคิดได้อย่างเดียวคือร่วมงานค่ะยังไงก็ร่วมงานคือแบบพี่หนุ่ยน่ารักมากพี่พึ่งก็น่ารักมากแล้วพอได้ร่วมงานจริงๆคือแบบทุกคนมืออาชีพมากเขามีความซาดิสในความที่แบบเอาให้มันได้มันต้องได้ยังไงก็ต้องได้100 เทคก็จะเอาเพื่อที่จะให้ได้ดีที่สุดอะไรนี้น้องเดนิสที่เป็นเล่นเป็นเรื่องแรกก็เป็นเรื่องแรกพี่ไอซ์กับมิ้นท์อะเคยเจอกันแต่ไม่เคยแบบร่วมงานกันแล้วก็นั่นแหละคือทุกคนมาเจอกันในเนี้ยเป็นเรื่องแรกหมดเลยพี่ไก่ก็ไม่เคยเจอพี่เฟสก็ยังไม่เคยเจอใครอีกอะพี่อุ๋มก็ยังไม่เคยเจอคือทั้งเรื่องอะเหมือนแบบทำงานไม่มีใครเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วยิ่งคนที่ไม่เคยเล่นละครมาก่อนอะพอเขามาเล่นมันจะมีเสน่ห์อะไรบางอย่างซึ่งน้องเดนิสอะเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเจอกันแล้วคลิกเลยอะแล้วก็เชื่อว่าโอเคน้องเป็นเพื่อนตั้งแต่วันแรกที่เจอกันก็คือเป็นอะไรที่มหัศจรรย์เหมือนกันแล้วพอเล่นออกมากับน้องเราก็รู้สึกว่าพอใจกับซีนที่เล่นกับน้องมากๆบทกำลังโหดมากบทอะแล้วจะบอกว่าดุจอับสรก็โหดมากจำได้มีวันหนึ่งมากองดุจอับสรนอนตี 4ป่ะใช่ตอนที่จะถ่ายซีนมั่นก่อนหน้านั้นถ่ายกลเกมรักมาแล้วเป็นซีนตึกล้างกับน้องเดนิสอะที่ไปดึงน้องขึ้นมานั่นแหละซีนนั้นแหละคือเอาจริงๆการทำงานในเกมรักอะเหนื่อยมากแต่มันเป็นความเหนื่อยที่มันรู้สึกว่ามันซาดิสดีมันชอบดีเพราะว่าคือมันได้ผลงานที่ดีใช่แล้วมันรู้สึกแบบโอ๊ยได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูดอับสรเหมือนกันเหนื่อยมากได้เลยซีนนั้นตอนที่เช็ดเลือดร้องไห้ทั้งวันจริงๆแล้วซีนนั้นคือมันแบบมันเป็นอินเนอร์จริงๆของฟ้าในตอนนั้นด้วยก็เลยแบบโอ้โหซีนนั้นก็คือแบบเรียวๆเลยแล้วรู้แหละว่าตอนนั้นคือแบบทั้งอินเนอร์ตัวละครด้วยแล้วตัวเองด้วยที่แบบไม่ไหวแล้วอ่ะอยากฟังเรื่องนี้อยากฟังเอาเมื่อตะวันรับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวก่อนดีกว่าเป็นชื่อเรื่องแรกที่ยาวที่สุดในเรื่องทุกเรื่องที่เล่นมาจะบอกว่าจริงๆกองนี้เป็นของคุณตู่กับพี่มาวินแล้วก็คุณตู่กับพี่มาวินเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องอาหารอยู่แล้วเขาก็จะมีอาหารอะไรมาให้แบบตลอดเหมือนกันเหมือนกองพี่จ๋าเหมือนกันก็คือจะมีมีนที่จะเจอตลอดมีริวแล้วก็มีน้ำฟ้าซึ่งเป็นครั้งแรกที่เจอริวกับน้ำฟ้าอยู่ด้วยกันเป็นเด็กซ่าทั้ง2 คนแล้วพอเจอกันทีไรคือเขาจะแบบ energy ใช่ไหมเขาคุยกันเหมือนเขาตีกันแต่เขาแบบคุยกันปกติไม่ได้ตีกันนะไม่ได้ตีกันแต่น่ารักมากแบบน้องน่ารักมากจำได้ว่าเจอริวตอนครั้งแรกที่เราได้คุยกันครั้งแรกอะไม่รู้จิริวจำได้ริวจำได้เคยคุยกับริวอยู่ครั้งแรกเจอกันที่ช่องแล้วก็มันเหมือนถ่ายเป็นงานอะไรสักอย่างอะถ่ายของช่องเหรอถ่าย VTR อันนั้นถ่ายกับริวแล้วยืนข้างริวอยู่ตรงข้ามกันแล้วอยู่ดีๆริวก็แบบเรียกว่าแบบมิ้นอะไรเงี้ยนี่ก็คิดในใจเฮ้ไอเด็กคนนี้นี่ คนนี้เหมือนกันพอเขาเจอนี่เขาก็เรียกตอนแรกเขาเรียกน้องด้วยน้องมิ้นเต็มปากเลยครับนั่นแหละค่ะนั่นคือ first impression ที่เจอในเรื่องเนี้ย
มีนักบาสมีนักแบดริ นั ว กกี นัก ฬา ปิงปองน้ำฟ้านักวอลเลย์ อืม เจอกัน 4 คน 4 นัก ค กีฬาน หมดเลย ป่วนมาก ใช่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  แต่สนุกมากแล้วก็มันความรู้สึกในการถ่ายในเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเป็นละคร feel good ที่แบบชอบมากๆคือเป็นซีนที่เข้ากับน้ำฟ้าเข้ากับน้องสาวแล้วมันมีความพี่น้องอะไรกันอย่างเงี้ยมันอบอุ่นมากใช่ก็สนุกค่ะเรื่องนี้สนุกแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องน้ำฟ้าครั้งแรกด้วยเขาถามตลอดว่าถ้าอยากร่วมงานกับใครอะไรเงี้ยเคยพูดไปที่ช่องเหมือนกันก่อนที่จะได้เมื่อตะวันบอกว่าอยากร่วมงานกับน้ำฟ้า แล้วก็ แล้ว ได้ ก็ ร่วม ได้ งาน จ กัน ริง เลย ๆใช่ แล้วก็ของกินอร่อยมาก ของเกี่ยวอะไรบ้างแล้วการทำงานเป็นไงการทำงานกับพี่นัทปะหรือว่าทีมอะไรเงี้ยทุกคน อ๋อทางทำพี่นัทเป็นคนที่แบบตะมูตะมิมาก พี่นัทเป็นคนน่ารักแล้วก็ขี้แซวมาก อืม ชอบแซวชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะแบบโดนทุกคน อืม ใช่ แต่ว่าบรรยากาศในกองก็คือแบบสนุกสนานเฮฮา ต่อไปโทษฐาน เป็นไงชอบ ชอบมาก ชอบเป็นไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ โทษฐานเป็นการร่วมงานกับพี่นายครั้งแรกค่ะ แล้วก็พี่หลุยครั้งแรกพ่อเกม พ่อเกม ครั้งแรก พอเจอเกมเราคลิกเลย พอเจอพี่หลุยแล้วแบบโอเค นี่แบบพี่มหาสมุทร เพราะว่าคือแบบทุกคนแบบคาแรคเตอร์แบบชัดเจนมาก คุณพ่อเกมในเรื่องคือจะเป็นคนที่แบบดุรักลูกสาวมากแบบดุมากๆแต่พอในชีวิตจริงคือแบบพ่อเกมตัวแค่นี้ เฮ้ยแต่ขนาดนั้น อาจจะคิดได้ยังน่ารักมากรักพ่อเกมมากแล้วก็พี่หลุยก็คือแบบเป็นพี่ชายที่แบบโอ้โหเล่นละเอียดมากเล่นละเอียดมากๆแล้วก็ตอนที่พี่หลุยมากองก็จะเจอพี่นุ่นด้วย ซึ่งพี่นุ่นก็น่ารักมากเขาค่อยแบบดูตลอดอะไรเงี้ยแล้วเวลาแบบขาดเหลืออะไรพี่นุ่นก็คอยซัพพอร์ตตลอด อ่า แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบได้เจอพี่นุ่น อืมครั้งแรก ใช่เป็นคู่ที่แบบน่ารักอะตะมุตะมิ อะไรนะ ตะมุตะมิ แล้วก็พี่นายเคยได้ยินว่าพี่นายอะแอคชั่น แล้วเรื่องนี้คือแอคชั่นแบบแอคไปเลยแอคชั่นไปเลย แอคชั่นแบบ แอคชั่น action 100%ใช่แอคชั่นตะโกน แล้วมันมีซีนเปิดเรื่องของโทษฐานที่รักเธออะตอนที่อ่านบทอะคิดในใจว่าแบบโหดมากตอนเปิดเรื่องอะ อืมบู๊เลย ใช่ อืม แล้วในเรื่องนี้ก็ได้เล่นกับคุณมีนด้วย เป็นเรื่องที่ 2 คุณมีน มี พีรวิทย์ วิทย์ พี่ชายของคุณ ชื่ออะไรนะ รักวี หลัก เฮียรัก คุณลักซ์แล้วมีนเป็นคนแบบทำกันบ้าน แล้วเขาเป็นคนเก่ง แล้วก็เขาเป็นคนแบบหัวไวแป๊บเดียวก็คือแบบ ใช่พี่มีหัว ได้เลย ใช่ อุ้ยเรื่องนี้ได้เล่นกับพี่โยชิ อืม พี่โยชิเหมือนพี่เขาบอกว่าเป็นละครเรื่องแรกของพี่เขาด้วย อ๋อไม่เคยเล่นละครมาก่อน ใช่ไม่เคยเล่นละครมาก่อนแล้วก็แบบตอนเข้าครั้งแรกจำได้ซีนแรกครั้งแรกวันแรกเลย คือเข้าโซฟานั่งอยู่ตรงโซฟาในบ้านของฟ้าใส อือฮึ แล้วเจอพี่โยชิ อ่าฮะ พี่น้ำหวานพี่น้ำหวานก็สวยมาก อืม แล้วนี่เจอครั้งแรกคือเกรงแบบคาแรคเตอร์ฟ้าใสก็ยังแบบยังจับไม่ได้อะ แต่สุดท้ายก็เข้าที่ก็ลงตัว เข้าที่มากๆ เพราะว่าได้เนี่ยอาเกมได้พี่หลุยได้พี่นายที่แบบเข้ากันบ่อยๆ ช่วย ปกติคือกลัวว่าแบบถ้าเป็นรุ่นพี่หรืออะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยชิน อืม เราจะไม่ค่อยแบบกล้าคุย แต่คือสนิทแบบ เลย สนิทมากแบบ แล้วแบบสบายใจเวลาเข้าด้วย อือฮึ กับพี่นายกับพี่หลุยกับพ่อเกม พ่อเกมน่ารักมากๆนี่พูดว่าพ่อเกมน่ารักมาประมาณกี่คำเราให้ทาย พี่แอมแปร์ อ่า แล้วก็มีพี่ปาล์มหยอย พี่ป๊อป พี่ไก่ทอด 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 พี่กินทุกอย่างไก่ อยาก ป๊อป รู้ไหมว่าทำไมพี่ไก่ทอด กิน ตอนแรกนะคะมันมินเข้าซีนอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือเหมือนเขาพักกันก่อนคนที่แบบยังไม่มีซีนถ่าย ตอนช่วงเย็น พักเบรกเย็นอะ อือฮึ มินถ่ายอยู่แล้วทีเนี้ยทุกคนก็คือแบบคนที่ยังไม่ได้เข้าซีนเขาก็แบบไปกินข้าว พี่ป๊อปก็นั่งกินข้าวกับคุณแม่นี่นั่งกินข้าวจนแบบคุณแม่นั่งกินเสร็จปุ๊บนี่ถ่ายเสร็จมากินต่อ แล้วนี่กินเสร็จพี่ป๊อปยังกินไม่เสร็จ สุดยอดกินเป็นชั่วโมงเลยนะอย่างนั้นนะ เห็น พี่ เห็นพี่เขากินเก่งขนาดนั้น เรา รู้สึก สบาย เจริญ ใจ อาหารด้วย เราจะเดินอาหารเราสบายใจไปด้วยเลยอะ ใช่แล้วทำงานกับพี่บัมครั้งแรกด้วยพี่บัมเป็นคนที่แบบ
เอาให้ได้เหมือนกันอะเอาให้ได้เอาให้ดี ไม่ได้ไม่ดีไม่ผ่าน ยังไงก็ฝากเรื่องอะไรครับ โทษฐานที่รักเธอค่ะ และ เมื่อตะวันรับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว ย่าเย้สำหรับวันนี้เราก็ได้มาพูดคุยเรื่องผลงานต่อไปของเรากันทั้งคู่แล้วเนาะ ค่ะ แล้วก็ฝากติดตาม ฝากติดตามแม่เลี้ยงจะรักและก็รักมันปักใจ ด้วยนะครับผม มีท่าด้วยนี่ ใช่เป็นท่านี้ครับผ ท่าม เท่มากอะ เท่ไหม เท่ นี่ท่าอันนี้ท่าประจำก็รักมันปักใจท่าแล้วท่าเนี่ย โทษฐานที่รักเธอ โทษฐานที่รักเธอแล้วเมื่อตะวันรับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวว้าวครับทุกคนวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปของพวกเราทั้งคู่เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยสอง หนึ่ง จัง ส จั อง งจัง จัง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  จังเอ้ย จังจัง เฮ้ยจังเอ้ยตีคิดว่าถ้างั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้จังจันเดี๋ยวผมเสียทรงไปแล้ว โอ้ยทำไมโลกมันหมุน เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเป็นอะไร ซึ่งอันนี้เป็นคลิปนั่ง Q&A ของพวกเรา ก็คือการเล่าประสบการณ์อะไร แค่ ต่า นั่ ง ง ๆ ก็ เนาะ เหนื่อยแล้วอะ ใจเย็นอย่าเพิ่งหายใจ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมคลิปประมาณชั่วโมงกว่าของพวกเรานะครับผมเราเจอกันครับวันเสาร์แปะโอเค Hello family and friends welcome back to my channel เราก็อยู่กันที่ หอศิลป์ แล้วเราบับมาเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้น BTS แต่ว่าเรา